จิตแพทย์วิเคราะห์ซีรีส์4 Minute ตอนที่ 2 4 Minute Boy Love Series แนวจิตวิทยาสืบสวนลึกลับ Original Content จากวิวตลอด 8 เอพิโซดเราได้รับชมเนื้อเรื่องที่น่าติดตามและช่วงเวลาที่เป็นปริศนาของเกรทและหมอไทม์ทำให้ในคลิปนี้มีประเด็นที่น่าสนใจถึง 5 จุดเมื่อดูซีรีส์จบหมอก็ได้ย้อนกลับไปดูตั้งแต่อีพิโซด1ใหม่อีกครั้งจะว่าไปกราฟิกตอนอินโทรก็แอบสปอยเนื้อเรื่องเหมือนกันนะครับเราจะเห็นกราฟิกเป็นรูปผู้ชาย2คนยืนห่างกันเหมือนอยู่คนละฝากทั้งคู่ต่างก็ยื่นมือไปหากันโดยมีละอองของแสงที่ค่อยๆไหลออกจากตัวของทั้งคู่ถ้าละอองแสงนี้แทนด้วยหน่วยของชีวิตการที่ละอองค่อยๆไหลออกจากร่างของทั้งคู่ในแง่บวกอาจสื่อถึงการแบ่งปันประสบการณ์ชีวิตแต่ในแง่ลบอาจสื่อถึงภาวะที่ถดถอยหรือภาวะที่ชีวิตใกล้จะถึงจุดสิ้นสุดในโลกความเป็นจริงความสัมพันธ์ของเกรทและหมอไทม์ไม่ได้มีความพิเศษหรือลึกซึ้งมันเริ่มจากการที่หมอไทม์วางแผนที่จะทำลายธุรกิจของพ่อแม่เกรทจริงๆแล้วเขาแค่ต้องการหลอกใช้เกรทน่าแปลกที่เกรทกลับไม่ได้โกรธตรงกันข้ามเกรทกลับพยายามที่จะเรียนรู้และเข้าใจความเป็นไทม์ทั้งคู่ได้มีช่วงเวลาที่ดีด้วยกันแม้มันจะเป็นช่วงสั้นๆก็ตามแต่ท้ายที่สุดหมอไทม์ก็เลือกที่จะสานต่อการล้างแค้นและความสัมพันธ์ของพวกเขาก็จบลงโดยฉากที่หมอไทม์ด่าแบบสาดเสียและสาปส่งเกรทให้ไปตายก่อนที่ทั้งคู่จะพบกับช่วงเวลา4 นาทีจะเห็นว่าความสัมพันธ์ในโลกแห่งความเป็นจริงระหว่างเกรทและหมอไทม์นั้นเป็นท็อกซิกรีเลชั่นความสัมพันธ์ที่เป็นพิษมีความสัมพันธ์แค่ผิวเผินข้ามคืนค่อนไปทางการหลอกใช้นอกจากนั้นที่ฉากแรกสุดก็ยังแอบสปอยเนื้อเรื่องตอนจบเหมือนกันนั่นคือหมอไทม์ถูกยิงบาดเจ็บสาหัสส่วนเกรทเองหลังถูกยิงก็ต้องอยู่ใน ICU สิ่งที่น่าสนใจก็คือทั้งคู่เข้าสู่ช่วงประสบการณ์ใกล้ตายในเวลาเดียวกันเป๊ะๆและนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของ4 Minuteเมื่อมนุษย์กำลังจะเสียชีวิตในระยะหลังจากหัวใจหยุดเต้นจะมีช่องว่างของเวลาประมาณ4 นาทีก่อนที่สมองจะตายตามไปในห้วงเวลานี้คนหลายคนจะเกิดประสบการณ์ของการรับรู้ที่พิเศษขึ้นมาบางก็เห็นตนเองได้กลับไปใช้ชีวิตเริ่มต้นใหม่กับคนที่เขารักบางก็ได้กลับไปแก้ไขข้อผิดพลาดในอดีตหรืออาจพบว่าตนมีพลังพิเศษเหนือธรรมชาติหลายคนรายงานว่าพวกเขาเห็นภาพชีวิตทั้งหมดของตนเองฉายแวบผ่านมาอย่างชัดเจนภาพเหล่านั้นมักเป็นภาพที่เกี่ยวกับการกระทำและช่วงเวลาสำคัญในชีวิตหลังผ่านเหตุการณ์ร้ายแรงมาได้เกรทบอกว่าตั้งแต่ผ่าน4 นาทีนั้นมาได้รู้ไหมอะไรที่เขากลัวที่สุดความรู้สึกค้างคาใจตอนใกล้ตายทำไมความรู้สึกค้างคาใจจึงเป็นสิ่งที่เกรทกลัวที่สุดในทางจิตวิทยาณวินาทีของการจากลาหรือช่วงเวลาที่เราตระหนักอย่างชัดเจนว่าเวลาของเราหมดแล้วหลายครั้งเราก็เกิดความรู้สึกว่าฉันยังมีเรื่องที่ค้างคาสิ่งเหล่านี้สามารถสร้างความรู้สึกเสียใจอย่างรุนแรงได้ความตายแม้เป็นสิ่งสากลของทุกชีวิตแต่จะมีสักกี่คนที่ได้เตรียมตัวและเตรียมใจที่จะพบกับมันในช่วงเวลา4 นาทีของทั้งเกรทและหมอไทม์นอกจากการได้กลับไปแก้ไขความผิดพลาดหรือปมที่คาใจในอดีตแล้วเราจะพบว่าบุคลิกภาพบางอย่างของทั้งคู่ก็มีความเปลี่ยนแปลงด้วยสำหรับเกรทในโลกความเป็นจริงเขาดูเป็นคนเก็บกดปล่อยชีวิตไปวันๆเขาถูกเลี้ยงดูแบบทนุถนอมตามใจและมีคนคอยแก้ปัญหาให้ตลอดเวลาแต่ในโลก4 นาทีเกรทมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเขามีความรับผิดชอบและมีสติสำหรับหมอไทม์ในโลกความเป็นจริงเขาเป็นคนที่แข็งกระด้างไร้มนุษยสัมพันธ์เขาไม่เคยจำชื่อคนไข้ได้เลยแต่ในโลก4 นาทีเราจะเห็นว่าหมอไทม์กลายเป็นคนที่อ่อนน้อมและมีเมตตาเขาจำชื่อคนไข้และเรียกชื่อคนไข้ของเขาอย่างสุภาพเราจะสัมผัสได้ถึงน้ำเสียงที่อ่อนโยนของเขาปรากฏการณ์นี้สะท้อนว่าลึกๆแล้วในจิตใต้สำนึกของทุกคนจะมีตัวเราในเวอร์ชั่นที่เราเองอยากจะเป็นซ่อนอยู่เพียงแค่บางครั้งมันถูกเก็บและกดไว้ด้วยตัวตนที่แข็งกระด้างจากพิษของบาดแผลหรือประสบการณ์บางอย่างในอดีตนี่คือฉากที่หมอชอบที่สุดมันคือฉากที่เกรทและหมอไทม์ยืนคุยกันในโรงพยาบาลโดยมีฉากหลังเป็นภาพพระอาทิตย์และมันก็มีความหมายในเชิงสัญลักษณ์อย่างซับซ้อนเช่นกันหากพิจารณาภาพวาดที่ผนังให้ดีทั้ง2 ภาพเป็นภาพของภูเขาที่มีพระอาทิตย์ขึ้นภาพทางซ้ายจะมีโทนสีที่อบอุ่นสื่อถึงความหวังชีวิตและการเริ่มต้นใหม่ในขณะที่ภาพทางขวามีโทนสีที่เย็นกว่าสื่อถึงความไม่แน่นอนความเหงาและการสิ้นสุดการที่ทั้งคู่เว้นระยะห่างและยืนหันหน้าเข้าหากันกับพื้นหลังที่ต่างกันอาจสื่อถึงการเชื่อมโยงและความแตกต่างระหว่าง2 โลกหรือ2 มิติซึ่งมันก็สัมพันธ์กับประเด็นสุดท้ายที่ซีรีส์ได้ผูกไว้ความรู้สึกไร้การเวลา
เมื่อทั้งคู่อยู่ในโลก4 นาทีเราจะเห็นว่าหลายครั้งที่เกรซชอบพูดว่าอยากอยู่ด้วยกันตลอดไปดูเหมือนว่าความเร็วในการไหลของเวลาในห่วงเวลานี้จะไม่เท่ากับเวลาในโลกความเป็นจริงทั้งคู่สามารถใช้ชีวิตด้วยกันเรียนรู้กันเหมือนเวลามันแทบจะหยุดนิ่งโลก4 นาทีหรือประสบการณ์ใกล้ตายนอกจากช่วยให้พวกเขาได้เติบโตในบุคลิกภาพมันยังช่วยให้พวกเขาได้มีความสัมพันธ์ที่ปราศจากข้อจำกัดและห่างไกลจากความเป็นพิษของโลกความเป็นจริงในตอนจบโชคดีที่เขาทั้งคู่สามารถกลับออกมาจากโลก4 นาทีได้นี่คือโอกาสในการมีชีวิตที่น้อยคนนักจะได้รับช่วงเวลา4 นาทีที่ดูเหมือนชั่วนิรันดร์นั้นเป็นส่วนสำคัญต่อความผูกพันอันลึกซึ้งของพวกเขาจึงกลับสู่โลกแห่งความเป็นจริงไม่ใช่แค่ในฐานะผู้รอดชีวิตแต่ยังเป็นเหมือนคู่รักต่างภพของกันและกันต้องบอกว่าซีรีส์4 Minute นอกจากมีแก่นของเนื้อเรื่องที่กินใจและให้ข้อคิดในส่วนของรายละเอียดทางด้านจิตวิทยาวิทยาศาสตร์รวมไปถึงเทคนิคในการเล่าเรื่องต่างๆก็ล้วนผ่านการคิดและออกแบบมาเป็นอย่างดีโดยเฉพาะในส่วนของประสบการณ์ใกล้ตายซึ่งสามารถกระตุ้นให้เราได้กลับมาทบทวนถึงแก่นแท้ของชีวิตและอาจฝากคำถามให้เราทุกคนได้กลับมาคิดอีกครั้งว่าแท้จริงแล้วอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราก่อนจากกันไปบอกหมอหน่อยครับท่านคิดว่าประสบการณ์ใกล้ตายมีจริงหรือไม่แล้วพบกันใหม่กับจิตบันเทิง Fundamental ช่องสุขภาพจิตสำหรับคนรักความบันเทิงสำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ